เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องบันเทิงเพราะว่าเครียดมาหลายข่าวแล้วไฟจราจรนอกจากไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวแล้วมันยังมีสัญญาณเตือนอย่างอื่นอีกหรอเราก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้มันก็จะมีสัญญาณอย่างเช่นไฟแดงกระพริบไฟเหลืองกระพริบนะคะแต่ว่าลองดูว่าถ้าเราเจอสัญญาณแบบเนี้ยเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงเฮ้ยอันนี้คือกระพริบเป็นจังหวะหมอลำหรือเปล่าคะหรือว่านี้เราไม่ได้เล่นเกมเต้นอยู่ใช่ไหมพี่เต๋อเกมเต้นแบบแดนแดนเรโวลูชั่นอะไรอย่างเงี้ยป่ะซึ่งถ้าเราเจอแบบเนี้ยเรางงเหมือนกันไปไม่เป็นเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันไปอึดกระจึกแล้วจะเบรกเหยียบๆไปได้ไหมหรือต้องเบรกหรือยังไงคือปกติเนี่ยสัญญาณไฟเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยตระหนักถึงว่าอ่ะอันนี้ไปอ่ะอันนี้หยุดชะลออันเนี้ยชะลออันเนี้ยมันดูเย้ายวนมากมันดูแบบเฮ้ยฉันจะขับต่อไปดีหรือว่าฉันควรจะลงจากรถไปแล้วเต้นดีนะนั่นน่ะสิคลิปนี้เนี่ยมีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งนะคะแชร์ให้ดูบอกว่ามันมึนมากเลยการสัญญาณไฟจราจรที่กระพริบแบบเนี้ยทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าดูไปดูมาเหมือนถ้าสมมติมีเพลงหมอลำเข้าไปใส่ด้วยนี่คอนเสิร์ตเลยนะเพลงที่เขาใส่ก็เข้าแล้วนะเขาก็เลยรู้สึกอย่างก็เลยหยิบเพลงหมอลำใส่เข้าไปนะมันก็เลยดูเข้ากับจังหวะแล้วก็ดูบันเทิงมากๆเลยนะคะหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายคนน่ะถูกใจมากบอกว่างั้นขอตั้งชื่อให้เลยละกันเป็นสี่แยกระเบียบวาทศิลป์โอ้ระเบียบวาทศิลป์วงหมอลำที่กำลังดังตอนนี้ไงหรือว่าเมื่อไหร่แดนเซอร์จะออกมาครับมีคนแนะนำด้วยว่าผมว่าลงไปเต้นก่อนแล้วค่อยไปต่อแหมจริงๆก็อยากจะลงไปเต้นนะแต่มันก็อันตรายนะครับเพราะมันเป็นจุดสามแยกแบบนี้แหมแต่ไฟมันเชิญชวนมากเลยนะเพลงนี่จังหวะเข้าได้มากๆเลยเอาว่าเป็นเพลงที่สามารถเต้นได้ก็เปิดได้ทุกเพลงอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นหมอลำด้วยสามชาติก็เข้าเอาแต่เขาก็กระพริบเป็นจังหวะแบบแดนซ์บ้างนะกระพริบเป็นจังหวะมันมากเลยนะแทนโอ้ถ้าคุณผู้ชมเจออย่างนี้คุณผู้ชมจะลงไปเต้นไหมฮะนั่นแหละสิแต่อยู่บนรถถ่ายคลิปแหละดีกว่าปลอดภัยกว่านะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นจุดสามแยกจริงถึงไฟมันจะเชิญชวนให้เราลงไปเต้นเท่าไหร่ก็ไม่ควรนะเนี่ยเต้นอย่างเงี้ยถ้าอยู่บนรถไปนิดเดียวแล้วก็ไปได้หรือยังนะเอ้าแดงเอ้าเขียวอีกแล้วเอ้าเขียวอีกแล้วเอ้าแดงอีกแล้วประเด็นคือถ้ามันกระพริบแบบนี้สักชั่วโมงนึงอะไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะติดอยู่ตรงสามแยกนั่นแหละแทนๆอยู่นั่นแหละก็เป็นเรื่องบันเทิงที่เกิดขึ้นครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็น่าจะไปซ่อมบำรุงแก้ไขนะฮะ